ผู้รักษาประตูคนนี้ยิงตรงรับกระชอกยิงออกปัดเข้าบอลลอยเบาๆมันพุ่งเซฟบอลยิงแรงมามันพุ่งหลบชายผู้โดดเด่นด้านการใช้เท้าแต่ใช้มือไม่ได้เลยชายผู้ตะโกนสั่งกองหลังสุดเสียงจนเขาไม่ได้เถียงสักแอะการันตีตรงกรอบเป็นตุงไม่มีคำว่าพุ่งให้คนอื่นทั้งบินทั้งแบกแต่ชายคนนี้ทั้งแจกทั้งรั่วเดอะคอนเทนต์ชายผู้ทำให้เพื่อนๆเสียวูบวาบชายผู้ทำให้กองหน้าฝั่งตรงข้ามอุ่นใจตำนานไม่ซ้อมแต่พร้อมแข่งผู้รักษาประตูที่ทีมไหนในโลกก็ไม่อยากมีบักจ่อยบักดิจิตอลไรยำใจดีจริงๆ